วัสดีครับที่เห็นเป็นชุดวัดประจุไฟฟ้าของแบตเตอรี่ 2A แล้วก็ 3A ที่เป็นชนิดลิเธียมไอออนนะครับผมประดิษฐ์ตรงนี้ขึ้นมาจากคำแนะนำของสมาชิกหลายๆท่านนะครับตัวนี้เป็น ZB2L3 เป็นวงจรในการวัดประจุนะครับก็สามารถที่จะเอามาวัดประจุเข้าใจว่าเป็นประจุทั่วไปได้เลยนะครับเป็นวงจรที่เอามาตอบโจทย์เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยเครื่องชาร์จแบบเดิมแบบที่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดร์มันไม่สามารถวัดได้นะครับผมก็เลยหาวงจรทดแทนก็เลยได้วงจรนี้มาที่ทำการวัดประจุได้โดยการต่อแบตเตอรี่เข้าช่องนี้นะครับแล้วก็ผมจะใช้หลอดไฟตัวนี้เป็นหลอดไฟ 1.5 โวลต์นะครับกินไฟ 1 วัตต์นะครับตัวนี้ก็เขาก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่ทดสอบเนี่ยจนตัวนี้จ่ายไฟให้กับหลอดไฟจนแบตเตอรี่หมดเนี่ยครับใช้เวลาก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงผมก็จะใช้วิธีการวัดประจุของแบตเตอรี่หลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นไปเรื่อยๆนะครับมีสมาชิกหลายๆท่านที่ชม YouTube ขอมาแจ้งมาว่าอยากทราบแบตเตอรี่ที่เป็น USB-C ชาร์จได้เห็นเขียนสเปคว่า 3,600 มิลลิแอมสามารถจ่ายประจุได้เต็มหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ผมก็รับอาสาครับซื้ออีก3ชุดนะครับตัวนี้เป็นชุดที่ยังไม่ได้แกะก็จะเอาตัวนี้แหละครับมาต่อวงจรแบบนี้เพื่อให้สามารถวัดพร้อมกันได้ทั้ง4ก้อนแล้วก็เอามาหาค่าเฉลี่ยนะครับว่าแบตเตอรี่ USB-C ที่เรากำลังวัดอยู่4ก้อนเนี่ยมันสามารถเก็บประจุโดยเฉลี่ยได้เท่าไหร่จ่ายได้กี่มิลลิแอมอะไรทำนองนี้ครับแต่เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะครับผมก็ซื้อมาเพิ่มอีก3ชุดเป็นทั้งหมด4ชุดเพื่อให้สามารถวัดประจุได้4ก้อนพร้อมๆกันแล้วก็เอาผลมาให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมจะทิ้งไว้1คืนแล้วตอนเช้าก็มาดูสำหรับแบตเตอรี่แต่ละยี่ห้ออย่างตอนนี้ผมก็มีแบตเตอรี่อยู่2รุ่น2ยี่ห้อที่รอวัดประจุอยู่นะครับฝั่งสีส้มตัวนี้ก็จะเป็น Fujimax ครับผมเตรียมเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ฝั่งสีฟ้าตัวนี้เป็นพาโลครับพาโล 1.5 โวลต์ AA 3,600 มิลลิวัตต์นะครับเป็นมิลลิวัตต์ถ้า 3,600 มิลลิวัตต์หารออกมาก็ประมาณ 2,500 มิลลิแอมคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมลองคำนวณอีกทีหนึ่งนะการหารคร่าวๆเป็นมิลลิแอมก็ประมาณนี้ครับหารด้วย 1.5 เลยก็จะพอรู้ผลแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะได้ไม่เท่าที่เราคำนวณนะครับเดี๋ยวผมประกอบชุดนี้เป็น4เซตเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเอามาทดสอบแบตเตอรี่เมื่อสักครู่แล้วหาผลสรุปแจ้งอีกทีเป็นแยกเป็นคลิปที่2ที่3ไปนะครับสำหรับตัวนี้เอามารีวิวให้ชมถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการวงจรวัดประจุไฟฟ้าแล้วก็ต้องการทำแบบผมเนี่ยโดยการจ่ายไฟให้หลอดไฟตัวนี้เป็นหลอดไฟ 1.5 โวลต์นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยอุปกรณ์อยู่ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับอุปกรณ์ตัวนี้มาแยกกันเขาให้โหลดมาด้วยเนี่ยเป็นตัวนี้เป็น5วัตต์7โอห์ม 5J แต่มันใช้ไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ย5วัตต์เนี่ยมันสำหรับเอาไว้ดิสชาร์จวัดประจุของแบตเตอรี่18650ก้อนใหญ่นะครับแต่ผมใช้แบตเตอรี่ AA มันต้องใช้หลอดไฟที่จะมาดึงกระแสไฟให้น้อยลงนะครับก็เลยหาหลอดไฟ 1.5 โวลต์มาตัวนี้ผมสั่งมาต่างหากแยกร้านมาก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้จะมีตัววัดประจุ ZB2L3 ตัวนี้นะครับเป็นถุงแบบนี้แล้วก็จะมีรางถ่านหาซื้อได้ทั่วไปแล้วก็จะมีหลอดไฟนะครับแล้วก็สายไฟพวกนี้มีขายนะครับเป็นม้วนก็สามารถสั่งซื้อมาได้แล้วประกอบใช้งานได้อันดับแรกเลยเตรียมหลอดไฟครับผมใช้วิธีบัดกรีเลยนะครับเพื่อให้แข็งแรงใช้ได้นานเรียบร้อยครับฝั่งทางนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงฝั่งด้านนี้โอเคเรียบร้อยแล้วครับหลอดไฟ1หลอดนะครับก็จะได้ประมาณนี้ส่วนตัวนี้เป็นขา
เอาไว้ขันเพื่อวางให้สูงจากพื้นขันน็อตให้เขาลอยขึ้นมาจากพื้นแค่นั้นเองครับขันให้พอตึงมือนะครับแค่นี้ก็พอแล้ววางได้แล้วโอเคแล้วคุณก็จะได้ขาทั้งหมด4ด้านให้วางพื้นแบบนี้นะครับจากนั้นใส่หลอดไฟครับเขาจะมีเขียนอยู่แล้วนะครับปกติแล้วเขาจะเขียนว่าข้างหลังครับ RR ไฟบวกกับลบนะครับ R ก็คือโหลดนะครับ resistor ก็คือพวกเนี่ยครับพวกที่เป็นตัวต้านทานก็คือหลอดไฟแล้วนี่แหละนะครับประมาณนี้พอตึงมือนะครับอันนี้ก็โอเคแล้วคราวนี้รางฐานครับจากนั้นก็เอามาต่อครับโดยที่เราดูขั้วด้วยนะขั้วด้านล่างด้านฝั่งสีแดงจะเป็นไฟบวกนะครับไฟบวกพ่วงกับเส้นสีแดงเลยผมก็ใส่บวกตรงสีพอดีเลยถือว่าสีถูกต้องครับหมุนพอตึงมือนะครับโอเคแน่นแล้วโอเคได้แล้วถือว่าชุดแรกน่าจะเสร็จแล้วครับผมมีแบตเตอรี่ทดสอบนะครับตัวนี้เป็นพาโลแบบชาร์จกับเครื่องชาร์จที่เป็นลิเธียมไอออนนะครับใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อนให้ถูกฝั่งนะครับโอเคหลังจากนั้นก็เสียบไฟเลี้ยงวงจรก็คือเป็นผ่านพอร์ตไมโคร USB เป็น5โวลต์นะครับมาแล้วก็ได้โวลต์ที่ประมาณ 1.5 นะครับค่อนข้างจะเป๊ะเลยหลังจากนั้นคุณก็ลองกดดูก็ได้ครับกดว่าเราจะให้เขาหยุดที่ไฟเท่าไหร่นะครับจะให้หยุดอยู่ที่ประมาณ 1.5 นี่ครับประมาณนี้ประมาณ 0.8 โวลต์ให้หยุดนะครับหรือหยุดเท่าไหร่ก็อยู่ที่คุณเลยคุณสามารถเลือกได้นะครับตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็น 1.0 ถ้าเกิดว่าโวลต์ลงมาต่ำกว่า 1.0 ให้หยุดนะครับหรือจะ 0.8 ก็ได้ประมาณนี้ 0.8 แล้วเราก็เริ่ม discharge โอเคฝั่งนี้นะครับเขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆตอนนี้กระแสที่จ่ายออกประมาณ 0.333 แอมป์ของ 1.5 นะครับเนี่ย 1.5 1. ตอนนี้โวลต์ตกค่อมอยู่ที่ประมาณ 1.19 นะครับกระแสนะครับแล้วก็โวลต์นะครับตัวนี้เป็นกระแสที่จ่ายออกไปแล้วรวมแล้วก็สลับดูไฟสีแดงข้างๆนะครับว่าเขากระพริบอยู่ที่ไหนตอนนี้โวลต์ตกคล่อมอยู่ที่ 1.19 โวลต์นะครับเขาจะไปหยุดแล้วก็สต็อปทุกอย่างตอนที่โวลต์ตกคล่อมแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ1โวลต์อย่างที่เราตั้งเอาไว้หรือ 0.8 อยู่ที่เราตั้งเอาไว้นะครับเขาก็จะวนไปเรื่อยๆตอนนี้กระแสที่จ่ายออก 0.004 แอมป์นะครับหรือถ้าเทียบเป็นมิลลิแอมก็4มิลลิแอมนะครับประมาณนี้คูณ 1,000 เข้าไปก็6มิลลิแอมครับตอนนี้เขาจ่ายไป6มิลลิแอมแล้วนะครับหน่วยเป็นแอมนะครับได้หน่วยเป็นโวลต์ด้วยนะต้องคำนวณหน่วยดีๆนะครับเป็นจุดทศนิยมนะก็ถือว่าใช้งานได้แล้วตัวนี้ไฟตัวนี้เขาก็ติดตลอดเวลาทั้งคืนนะครับโดยประมาณ4 ชั่วโมงก็น่าจะหยุดแล้วก็ตัวเลขค้างไว้แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูต่อนะครับเสร็จแล้ววงจร discharge ไฟแล้วก็วัดประจุของผมนะครับเป็นวงจรที่2วงจรแรกอยู่ตรงนี้วงจรที่2พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำอีกทั้งหมด2วงจรแบบนี้พร้อมที่จะ discharge ทั้ง4ก้อนพร้อมกันนะครับก็เอาไอเดียของการประกอบใช้งานเครื่อง ZB2L3 เครื่องนี้สำหรับเอาไว้ discharge แล้วก็วัดประจุของถ่านหรือแบตเตอรี่ 2A หรือ 3A หรือ 18650 ขึ้นอยู่กับรางฐานที่คุณใช้นะครับแล้วก็เอามาต่อแบบผมเลยก็จะสามารถวัดได้นะครับหรือจะย้อนกลับไปดูคลิปก็ได้ผมมีรีวิววิธีวัดไว้ให้แล้วก็
คลิปถัดไป2คลิป3คลิปจากนี้ผมมีแบตเตอรี่ยี่ห้อพาโลแล้วก็ยี่ห้อฟูจิแม็กมาเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวจะดิสชาร์จแล้วก็วัดประจุและแจ้งให้ทราบนะครับหลังจากประกอบอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็สามารถที่จะดิสชาร์จแล้วก็วัดประจุถ่าน AA พร้อมกันได้ทั้งหมด4ก้อนในรอบเดียวนะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็น่าจะรู้ผลทั้งหมดแล้วก็หาค่าเฉลี่ยได้เลยเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะลองวัดประจุของถ่านชาร์จ USB-C Palo ให้ชมแล้วก็ต่อด้วยถ่าน Fujimax นะครับซึ่งเป็นชาร์จ USB-C เช่นเดียวกันเป็นเทรนด์ใหม่นะครับค่อนข้างเป็นที่นิยมสำหรับแบตเตอรี่ที่ชาร์จด้วย USB-C แล้วก็เป็น AA แล้วก็ AAA นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ท่านใดที่ต้องการสินค้ามาประกอบเองก็สามารถสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะตอบเอาไว้ให้สามารถประกอบใช้เองแบบผมได้เลยง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ